โมชั่นสำหรับเดือนเมษายนนี้ออกกันแล้วนะครับสำหรับคนที่มีตำแหน่งแพลตินัมขึ้นไปนะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของ The Icon Group ครับเรามีทริปท่องเที่ยววิลล่าสุดหรูนั่นก็คือ Club Med แบบ Over Water ด้วยและที่สำคัญเป็นแบบ All Inclusive ครับ3 วัน 2 คืนที่มาลดีฟโปรโมชั่นนี้นะครับไม่ว่าคุณจะมีตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่เพียงแค่คุณคุริฟายในตำแหน่งแพลตินัมในเดือนเมษายนนี้ครับรับไปเลยสิทธิ์ในการท่องเที่ยวที่มาลดีฟครับ3 วัน 2 คืนแบบฟรีๆครับที่รีสอร์ทชื่อดังนั่นก็คือ Club Med ครับและเป็นแบบ Over Water ด้วยและเป็นแบบ All Inclusive ด้วยนั่นแปลว่าเมื่อคุณไปถึงรีสอร์ทแล้วคุณจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมที่ต้องจ่ายอีกเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มหรือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ครับไปกันแบบฟรีๆเลยยังไม่หมดนะครับโปรโมชั่นของเรายังมีมากกว่านั้นอีกสำหรับคนที่มีตำแหน่ง Platinum Dealer หรือกำลัง Qualify ในตำแหน่ง Platinum Dealer ครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีรถประจำตำแหน่งด้วยแต่สำหรับเดือนนี้ครับเดือนเมษายนถ้าคุณ Qualify ในตำแหน่ง Platinum Dealer ครับเราให้ไปเลย2คิวนั่นแปลว่าคุณจะสามารถรับรถประจำตำแหน่ง Mercedes-Benz SLK ได้เร็วขึ้นอีกและโปรโมชั่นนี้นะครับมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่30 เมษายนนี้เท่านั้นและนี่คือโปรโมชั่นที่ดีที่สุดแล้วสำหรับรอบปีนี้รีบไปได้เลยครับ